ยินดีต้อนรับนะ เราปิดวัดกันมาหลายเดือนแล้ว อันนี้เป็นพันธสัญญาหลวงพ่อบอกไว้นานแล้วว่าถ้าเราฉีดวัคซีนเราก็จะให้เข้าวัดได้เข้ามาฟังในนี้ได้แต่หลวงพ่อไม่ได้บอกว่าจะให้เข้ามานานแค่ไหนนะวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วอย่างน้อยก็ได้1 รอบที่กรุงเทพก็ระบาดหนักนะเมืองชนนี่ก็เยอะแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามคนงานคนต่างด้าวคนอะไรพวกนี้พยายามฝึกมีสติไว้ สติสำคัญหลวงปู่เทศสอนหลวงพ่อนะบอกสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อการที่เรามีสติรู้สึกกายมีสติรู้สึกใจถ้ามีสติถูกต้องสมาธิมันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติงั้นสัมมาสติที่บริบูรณ์จะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์พอสัมมาสมาธิเราดีแล้วเนี่ยสัมมาญาณะก็จะสมบูรณ์ขึ้นมาคือเราจะเกิดความรู้ถูกเข้าใจถูกสัมมาวิมุตติคือมรรคผลก็จะเกิดขึ้นถ้าขาดสติตัวเดียวนะสัมมาทั้งหลายหายหมดเลยเวลาเราขาดสตินะความคิดของเราความเห็นของเราตัวความคิดคือสัมมาสังกัปปะมันก็จะคิดผิดที่คิดผิดก็เพราะความเห็นผิดสัมมาทิฏฐิมันไม่มีเนี่ยขาดสติตัวเดียวนะของเก่าเราพื้นจิตของเราเนี่ยมันมีอนุสัยที่จะไม่รู้ไม่เข้าใจธรรมะเราไม่มีสติอนุสัยมันก็ทำงานได้เต็มที่ปรุงเป็นอาสวะกิเลสขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอวิชชาสวะอวิชชาจะมาย้อมใจเราอาสวะนี่เป็นกิเลสที่ย้อมใจแล้วก็ปรุงแต่งเป็นกิเลสหยาบๆเป็นโลภโกรธหลงขึ้นมานี่ถ้าเรามีสติให้ดีนะตัวทิฏฐิมันเป็นชื่อของกิเลสอยู่แล้วทิฏฐิก็คือคำว่ามิจฉาทิฏฐินะมันเป็นตระกูลโมหะถ้าเรามีสติอยู่โมหะมันก็เกิดไม่ได้ในขณะนั้นเราก็ไม่มีมิจฉาทิฏฐิเรามีสติอยู่เวลาเราจะคิดเราก็ไม่คิดไปในทางชอบอันนั้นเกลียดอันนี้ไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นตรงที่ไม่คิดไปในทางกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกคือไม่เบียดเบียนด้วยราคะโทสะโมหะเนี่ยพอมีสติขึ้นมานะความคิดของเราไม่คิดไปตามอำนาจของราคะโทสะโมหะความคิดเราก็ถูกก็เป็นสัมมาสังกัปปะขึ้นมาเมื่อความคิดของเราถูกคำพูดของเราถูกสัมมาสังกัปปะที่สมบูรณ์นะมันจะทำให้สัมมาวาจานะสมบูรณ์ไปด้วยเราจะไม่พูดโกหกพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบมันจะไม่พูดโดยอัตโนมัติเวลาพูดจะพูดเห็นว่าสมควรพูดก็พูดเพราะเห็นว่ามีประโยชน์พูดประกอบด้วยเมตตาพูดรู้จักกาลเทศะเนี่ยสติจะเป็นตัวกำกับเรา
เราจะไม่พูดไม่ดีแล้วก็จะพูดถ้าจำเป็นต้องพูดก็พูดดีเนี่ยอาศัยเรามีสติรู้ทันใจของเรานะเวลาใจเรามีความเห็นผิดเรารู้ทันเรารู้ได้ไงว่ามันเห็นผิดถ้ามันรู้อะไรแล้วมันแย้งมันย้อนมันแย้งกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะอันนั้นผิดแน่นอนอย่างถ้าเราเห็นว่าตัวเรามีอยู่อย่างแท้จริงนะเราต้องรู้นะว่านี่เป็นความเห็นผิดนะเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ตอนนี้ยังล้างไม่ได้รู้ไว้ก่อนแล้วเวลาคิดถ้าเราคิดไปด้วยอำนาจของราคะนะเรียกว่ากามวิตกคิดไปด้วยอำนาจของโทสะเป็นพยาบาทวิตกคิดไปด้วยอำนาจของโมหะนะเรียกว่าวิหิงสาวิตกมันเบียดเบียนด้วยโมหะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอย่างคนมีความเห็นต่างกับเราเนี่ยเรารู้สึกนี่เป็นภัยต่อสังคมนะเอามันไปฆ่าทิ้งซะเนี่ยเรารู้สึกว่าเนี่ยได้บุญนะฆ่าพวกมิจฉาทิฏฐิอันนี้เป็นวิหิงสาวิตกเบียดเบียนด้วยโมหะนี่พอความคิดถูกคำพูดมันก็ถูกความคิดถูกคำพูดถูกการกระทำมันก็ถูกนะเพราะฉะนั้นมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะมีสัมมาวาจาเนี่ยก็จะเกิดสัมมากัมมันตะอัตโนมัตินะมันเป็นทอดเข้ามานะองค์มรรค8ตัวเนี้ยมันเริ่มแต่ความเห็นถูกในทางทฤษฎีก่อนแล้วก็มีสติสำรวมระวังความคิดของเราเองนะความคิดเราเนี้ยเป็นต้นต่อของปัญหามากมายเราอย่าไปคิดด้วยอำนาจของราคะด้วยโทสะด้วยโมหะมีสติเอาไว้พอความคิดเราดีคำพูดมันก็ดีอัตโนมัตินะความคิดดีคำพูดดีนะการกระทำมันก็ดีอัตโนมัติขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งทอดขึ้นมานะการกระทำที่ดีคืออะไรก็คือการกระทำที่ไม่ผิดศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3นั่นแหละส่วนสัมมาวาจาทำให้เราไม่ผิดศีลข้อ4นะศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3เนี่ยถ้าเรารักษาไว้ได้เรียกเรามีสัมมากัมมันตะนี่การที่เรามีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนะความคิดถูกความเห็นถูกความคิดถูกคำพูดถูกการกระทำถูกการเลี้ยงชีวิตของเราก็จะถูกมันรู้ว่าควรจะทำมาหากินยังไงนะถึงจะถูกต้องการทำมาหากินที่ถูกต้องคือการทำมาหากินที่ไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนตัวเองนะอย่างเราขายสิ่งเสพติดอะไรเนี่ยนะมันก็เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนคนอื่นนี่เห็นง่ายๆเราขายเหล้าเนี่ยเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนคนอื่นเราขายอาวุธก็เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนคนอื่นนะพวกมิจฉาวณิชทั้งหลายนะมันก็จะมีขึ้นมานี่เราก็รู้เพราะเรามีสติมีปัญญานะสอดส่องจิตใจเรารู้ว่านี่มันไม่ถูกอย่างบางคนเมื่อก่อนก็มีนะพวกเราเนี่ยมีบ่อปลาบ่อกุ้งตอนนั้นเห็นว่ากุ้งปลามันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์เนี่ยเราก็ไปจับมันมากินไปจับมันมาขายอันนี้เบียดเบียนด้วยวิหิงสาวิตกด้วยความหลงผิดนี่พอเราเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ถูกนะพอมีโอกาสนะทำได้เขาก็เปลี่ยนอาชีพไปนะค่อยๆปรับไปหลวงพ่อก็เข้าใจนะเป็นฆราวาสมันต้องทำมาหากินการทำมาหากินไม่ใช่เรื่องง่ายนะอย่างถ้าหลวงพ่อบอกว่าพวกเราอย่าทำผิดมิจฉาอาชีวะทั้งหลายอย่าไปทำนะมันพูดง่ายแต่ว่าทำจะอยู่ยังไงงั้นเราก็แค่ว่ารู้ว่าตรงนี้ยังไม่ถูกค่อยๆปรับซะมีช่องทางอะไรที่จะเปลี่ยนอาชีพให้มันสะอาดหมดจดขึ้นเราก็ทำนะถ้ายังทำไม่ได้เราก็รู้ว่าเนี่ยไม่ถูกนะเตือนตัวเองไว้เป็นการเบียดเบียนด้วยโมหะบ้างด้วยราคะบ้างด้วยโทสะบ้างอะไรพวกนี้ค่อยๆสอนค่อยๆฝึกไปสัมมาอาชีวะมันจะค่อยๆดีขึ้นสะอาดขึ้นอย่างทีแรกเราเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาไว้ขายเนี่ยเรารู้สึกว่าดีนะ
ถูกต้องต่อมาเรามีความเห็นถูกมีความคิดถูกนะเรารู้ว่านี่ไม่ถูกหรอกตรงที่ทำผิดโดยรู้ว่ามันไม่ถูกตรงนี้มีโทษน้อยนะมันทำแบบสยองไม่อยากทำเลยแต่มันจำเป็นต้องทำอยู่อะไรนะมันเป็นความผิดแต่กรรมของมันเนี้ยเบาบางกว่าพวกที่ทำโดยประกอบด้วยโมหะทำผิดแล้วนึกว่าทำถูกนะไม่รู้ว่าผิดพวกเนี้ยกรรมมันแรงเพราะอย่างเรายังต้องเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งทำมาหากินอะไรเงี้ยเป็นกิจการของพ่อของแม่เราไม่ทำก็ไม่ได้เรารู้ว่าไม่ถูกเวลาทำเนี่ยมันจะสำรวมระวังนะโทษหรือบาปมันจะเบากว่าคนที่ทำโดยไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนี่หลวงพ่อไม่ได้บอกพวกเราทันทีเราทิ้งทุกอย่างเลยเลิกมันไปให้หมดเลยอะไรนะไม่อยู่ยังไงมีหน้าที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอะไรอย่างเงี้ยยังจำเป็นนะแต่ก็ค่อยๆหาทางทำอาชีพที่มันสะอาดหมดจดมากขึ้นมากขึ้นนะเพื่อเราจะได้เข้าใกล้ฝั่งคือพระนิพพานมากขึ้นมากขึ้นหลวงพ่อไม่ได้เรียกร้องโยมว่าจะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะละทิ้งทุกอย่างมาอยู่วัดนะมาภาวนาอย่างเดียวนะไม่ต้องรับผิดชอบในชีวิตอะไรเงี้ยไม่ได้สอนอย่างนั้นเพราะจริงๆในความเป็นจริงนะไม่ใช่ทุกคนจะบรรลุมรรคผลนิพพานในชีวิตนี้บางคนหรอกที่เขาสะสมบารมีมามากพอแล้วเขามาต่อยอดก็สร้างความดีมากขึ้นมากขึ้นนะก็บรรลุมรรคผลในชีวิตนี้ได้คนส่วนใหญ่ยังไม่บรรลุหรอกเอาแค่ว่าเดินใกล้ฝั่งคือพระนิพพานเข้าไปตามลำดับนั่นแหละดีแล้วอย่างน้อยตอนนี้รู้ผิดชอบชั่วดีนะเวลาความคิดเกิดมีสติรู้ทันเราคิดเพราะอะไรคิดเพราะราคะโทสะโมหะหรือเปล่าคำพูดของเราเนี่ยถูกต้องไหมเป็นคำพูดที่ดีหรือเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยกิเลสบงการนะหัดวัดใจตัวเองไปเรื่อยแล้วเราจะเข้าใกล้ฝั่งคือพระนิพพานไปเรื่อยๆนะถ้าบุญบารมีพอนะวันนี้ชาติเนี้ยไม่นึกไม่ฝันอาจจะได้โสดาสกทาคาได้พระอนาคาอะไรไปเลยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นี่พอเรามีความเห็นถูกมีความคิดถูกมีคำพูดถูกการกระทำถูกการเลี้ยงชีวิตถูกนะมันไม่ยากแล้วนะที่จะพัฒนาจิตการพัฒนาจิตใจของเรานะอยู่ที่สัมมาวายามะมีความเพียรความเพียรชอบความเพียรชอบไม่ใช่แปลว่านั่งสมาธิโต้รุ่งไม่ใช่แปลว่าเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนนะความเพียรชอบก็ต้องมีสติครูบาอาจารย์ท่านสอนนะมีสติคือมีความเพียรขาดสติคือขาดความเพียรเพราะคำว่าความเพียรชอบเนี่ยไม่ใช่แปลว่าขยันเดินขยันนั่งขยันท่องพุทโธความเพียรชอบนั้นนิยามของมันก็คือเพียรละกิเลสที่มีอยู่นะเพียรปิดกั้นกิเลสใหม่อกุศลใหม่ไม่ให้เกิดนะเพียรเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดเพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญขึ้นกิจการ4อย่างเนี้ยนะละกิเลสที่มีอยู่ละอกุศลที่มีอยู่นะปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่ให้เกิดทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญยิ่งขึ้นไป4งานเนี้ยสำเร็จได้ด้วยสตินี่เราฝึกสติมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ยนะจะพูดจะคิดจะอะไรเนี่ยสังเกตจิตใจมันเป็นการฝึกสติอยู่ในตัวแล้วงั้นมันจะไม่ยากแล้วต่อไปนี้เราจะเริ่มเผชิญหน้ากับกิเลสแล้วองค์มรรคอื่นๆนะก็สู้กับกิเลสเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สู้แบบซึ่งหน้าละนะเป็นแค่ประคับประคองตัวไม่ให้ไหลตามกิเลสแต่ตรงสัมมาวายามะเนี่ยเป็นการปักหลักสู้กิเลสแล้วเมื่อเราคอยวัดใจของตัวเองไปนะกิเลสเกิดเรารู้กิเลสมันจะดับอัตโนมัติตรงที่กิเลสเกิดแล้วเรารู้ตรงที่รู้นั่นแหละสติเกิดตัวสติเป็นตัวกุศลนะเป็นกุศลที่เกิดร่วมกับจิตทุกดวงที่เป็นกุศลไม่ใช่กุศลกระจอกง่ายๆนะจิตที่มีสติเท่านั้นแหละถึงจะเป็นจิตที่เป็นกุศลถ้าขาดสติตัวเดียวเป็นไม่ใช่จิตที่เป็นกุศลละงั้นเราพยายามภาคเพียรนะรู้เท่าทันไป
งานของเราไม่ใช่งานสู้คนอื่นงานของเราจริงๆคืองานสู้กับกิเลสเนี่ยงานพัฒนาจิตใจอย่างเข้มข้นคือการสู้กิเลสตัวเองด้วยสติราคะเกิดมีสติรู้ทันโทสะเกิดมีสติรู้ทันความฟุ้งซ่านความหดหู่เกิดเนี่ยมีสติรู้ไปเรื่อยๆตรงที่เรามีสตินะอกุศลที่มีอยู่เช่นเรากำลังโกรธอยู่แล้วเกิดรู้ตัวว่าเฮ้ยนี่มันกำลังโกรธอยู่เนี่ยทันทีที่รู้ตัวนะความโกรธจะดับอัตโนมัตินะนี่บางคนสงสัยโกรธอยู่ก็รู้ทำไมมันไม่ดับตรงนั้นสติมันยังไม่เกิดนะยังเกิดไม่ทันจริงนี่พอสติเกิดจริงๆนะอย่างความโกรธเนี่ยไม่ใช่เกิดลอยๆความโกรธเนี่ยมันเกิดจากมีปัจจัยหลายอย่างตัวหนึ่งก็คือตัวพยาบาทวิตกคิดไปในทางไม่ดีกับคนอื่นกับสิ่งอื่นเรามีสติปุ๊บเรารู้ว่าโกรธเนี่ยนะไอ้ตรงที่พยาบาทวิตกเนี่ยก็ถูกรู้ด้วยนี่มันคิดไม่ดีเนี่ยเรารู้เข้าไปถึงรากของกิเลสนะตัววิตกนะพอเรารู้ตัวนี้เท่านั้นเองว่าเฮ้ยนี่คิดไม่ในทางไม่ดีรู้ทันตรงนี้นะมันก็หยุดคิดไม่ดีพอเราหยุดคิดในทางร้ายกับคนอื่นความโกรธที่มีอยู่ก็ดับนะนี้ถ้าเรามีสติรู้ว่าจิตโกรธแล้วก็เดี๋ยวก็คิดใหม่ไอ้คนนี้มันร้ายจริงๆนะอะไรเงี้ยพอคิดใหม่มันก็โกรธใหม่เราสติเราไม่ทันเราไม่เห็นว่าตอนที่มีสตินั้นนะความโกรธดับไปทีหนึ่งแล้วนะแล้วก็ตอนที่เราคิดใหม่นะความโกรธอันใหม่เกิดขึ้นแล้วเรามองไม่ออกเราเลยนึกว่าเมื่อกี้ก็โกรธตอนนี้ก็โกรธนี่ความโกรธไม่หายทำไมเรามีสติแล้วความโกรธไม่หายเพราะสติเราไม่ไหวนะที่จะรู้ทันว่าเมื่อกี้เนี่ยความโกรธดับไปรอบหนึ่งแล้วพอไปคิดใหม่ในทางไม่ดีนะความโกรธมันก็เกิดขึ้นใหม่คนละรอบกันเนี่ยเราพยายามเฝ้ามีสติรักษาจิตใจของตัวเองไปอกุศลที่มีอยู่มันจะดับนะแล้วกุศลมันจะเจริญขึ้นการที่เรามีสตินั้นจะทำให้กุศลทั้งหลายเจริญขึ้นกุศลทั้งหลายเนี่ยย่อๆลงมากรุ๊ปขึ้นมาก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองพอเรามีสตินะกิเลสย้อมใจเราไม่ได้ศีลของเราก็ดีคำพูดเราถูกเนี่ยศีลข้อ4มาแล้วนะการกระทำของเราถูกนี่ศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3มาแล้วงั้นพอเรามีสติรู้ทันจิตนะศีลอัตโนมัติมันจะเกิดเองคนทำผิดศีลเนี่ยเพราะว่ากิเลสครอบงำจิตถ้าเรามีสติรู้เท่าทันกิเลสเกิดเรารู้เท่าทันกิเลสจะครอบงำจิตไม่ได้ศีลอัตโนมัติจะเกิดขึ้นศีลที่เกิดตัวนี้นะเป็นอินทรียสังวรศีลเป็นศีลที่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วกิเลสเกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันกิเลสก็ดับแล้วก็เกิดศีลอัตโนมัติขึ้นมาศีลตัวนี้สำคัญกว่าศีลเป็นข้อๆนะศีลเป็นข้อๆนะศีล5ศีล8ศีล10ศีล227นะศีลเป็นข้อๆนะรักษายากมันเยอะรักษาข้อเดียวนะรักษาจิตด้วยสติข้อเดียวนี่แหละศีลจะมีกี่ร้อยข้อมันก็สมบูรณ์ขึ้นในตัวเองอัตโนมัติเพราะมันผิดศีลเนื่องจากเราไม่มีสติแล้วกิเลสมันมาครอบงำจิตได้สมัยพุทธกาลนั้นก็มีพระองค์หนึ่งท่านตั้งใจมาบวชเป็นพระดีแต่ท่านท้อแท้ใจว่าโอ้พระวินัยนี่ทำไมมีเยอะเหลือเกินวินัยในปาติโมกข์นะตั้ง227ยังมีพิสมาจารมีวินัยนอกปาติโมกข์อะไรอีกเยอะแยะเลยนะก็มีข้อวัดต่างๆอีกตั้งหลายวัดนะเยอะแยะไปหมดเลยท่านท้อใจท่านก็ไปทูลลาพระพุทธเจ้าบอกว่าผมขอลาศึกแล้วล่ะผมไม่สามารถรักษาศีลทั้งหมดนี้ได้พระเจ้าท่านบอกว่าถ้าคุณรักษาศีลข้อเดียวจะได้ไหมท่านบอกว่าถ้าให้รักษาศีลข้อเดียวท่านรักษาได้งั้นบอกคุณไม่ต้องศึกหรอกนะให้มีสติรักษาจิตเอาไว้เนี่ยรักษาศีลข้อเดียวนะมีสติรักษาจิตเอาไว้พอท่านมีสติรักษาจิตนะศีลมันจะมีกี่ข้อนะมันก็สมบูรณ์ขึ้นมาทั้งหมดแหละมันก็ดีขึ้นมาเพราะงั้นตรงสัมมาวายามะเนี่ยนะจะทำให้ศีลของเราบริบูรณ์องค์นี้พอท่านไม่กังวลเรื่องศีลแล้วนะท่านมีสติรักษาจิตไปเรื่อยไม่นานท่านก็บรรลุพระอรหันต์ได้เพราะงั้นการที่เราคอยมีสติรักษาจิตของเราไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องที่หลวงพ่อมาสอน
วิชาบ้าบอคอแตกอะไรนอกตำรานอกครูไม่ใช่นี่คือสิ่งที่ครูสอนมาเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อเรียนด้วยนะท่านก็สอนตลอดให้เรามีสติไว้หลวงปู่ดูลก็ให้ดูจิตดูใจของตัวเองใครเป็นคนรู้คนดูนะจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูแต่กายใจเป็นเครื่องมือของจิตให้ไปรู้ไปดูก็สตินั่นแหละเป็นเครื่องมือไปรู้สภาวะหลวงปู่เทศก็บอกว่าสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่องั้นปฏิบัติได้ทั้งวันเลยอยู่ตรงไหนมีสติก็คือมีการปฏิบัติหลวงปู่มั่นก็สอนบอกมีสติคือมีความเพียรขาดสติคือขาดความเพียรงั้นเดินจงกรมโต้รุ่งไม่ใช่เรียกว่ามีความเพียรนะถ้าเดินแล้วมีสติอันนั้นมีความเพียรถ้าเดินแล้วขาดสติอันนั้นไม่มีความเพียรงั้นตรงที่เรามีสติรักษาจิตตัวเองนะมีสติคอยรู้ทันจิตไปเราไม่ต้องรักษาจิตนะสิ่งที่จะรักษาจิตให้เราคือสติหน้าที่เราพัฒนาสติมากๆการพัฒนาสตินะเรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานนะถ้าเราเจริญสติปัฏฐานมากสัมมาสติมันก็เจริญขึ้นทำไมเราต้องไปเจริญสติปัฏฐานเพราะเราอยากเจริญสัมมาวายามะเราจะสู้กิเลสเราจะเจริญกุศลวิธีจะสู้กิเลสวิธีเจริญสุกุศลก็มีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองนั่นแหละแล้วอยากให้สติพัฒนามากขึ้นนะก็ฝึกสติปัฏฐานในตำรานะถือสอนในพระไตรปิฎกมีสัมมาวายามะที่บริบูรณ์ทำให้สัมมาสติบริบูรณ์สัมมาวายามะคือมีความเพียรนะมีความเพียรชอบคือมีสติรักษาจิตใจของเรานี่แหละมันจะทำให้สติบริบูรณ์นะพอสัมมาสติบริบูรณ์แล้วเราเจริญสติปัฏฐานไปเรื่อยๆนะเราก็จะเห็นเลยเวลาตาหูจมูกลิ้นกระทบอารมณ์อย่างนี้จิตก็ฟูตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์อย่างนี้จิตก็ฟุบลงไปแฟบลงไปเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นเดี๋ยวก็เพิ่มลงด้วยความยินดียินร้ายในการที่เราเจริญสติปัฏฐานมากๆนะทำสัมมาสติมากๆเนี่ยเราก็จะเห็นจิตมันเดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ไม่ชอบนะเดี๋ยวก็ยินดีเดี๋ยวก็ยินร้ายก็เพิ่มขึ้นก็เพิ่มลงตลอดเวลาพอเจริญสติเจริญปัญญามากๆเนี่ยมันจะเห็นนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเสมอกันสุขหรือทุกข์มันก็เท่าเทียมกันคือเกิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนกันนะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันกุศลหรืออกุศลเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันระหว่างกุศลกับอกุศลระหว่างสุขกับทุกข์มันเท่าเทียมกันนะเพราะฉะนั้นรูปที่ดีกับรูปที่ไม่ดีเสียงที่ดีกับเสียงที่ไม่ดีกลิ่นที่ดีกับกลิ่นที่ไม่ดีนะไม่ถูกใจนะรสที่ถูกใจรสที่ไม่ถูกใจนะสัมผัสที่ถูกใจสัมผัสที่ไม่ถูกใจอะไรนะความรู้สึกนึกคิดที่ถูกใจความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ถูกใจนะสิ่งเหล่านี้แต่ละคู่นะมันเท่าเทียมกันรูปที่ดีกับรูปที่ไม่ดีเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันเป็นไตรลักษณ์เหมือนกันเสียงที่ดีกับไม่ดีนะก็เป็นไตรลักษณ์เหมือนกันกลิ่นที่ดีกับไม่ดีก็เป็นไตรลักษณ์เหมือนกันนะแน่ใจมันจะเห็นนะกระทั่งสุขทุกข์ดีชั่วนี่เป็นธรรมารมณ์นะเป็นธรรมารมณ์ที่ดีธรรมารมณ์ที่ไม่ดีไม่ถูกใจที่ชอบที่ไม่ชอบนะเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันเป็นไตรลักษณ์เหมือนกันตรงที่เราเห็นสิ่งซึ่งมันเป็นคู่นะมันเท่าเทียมกันขึ้นมาเนี่ยจิตมันจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาจิตมันจะเป็นกลางมันจะไม่กระเพิ่มขึ้นกระเพิ่มลงนะตรงที่จิตมันไม่กระเพิ่มขึ้นกระเพิ่มลงมันก็นิ่งมันก็สงบมันก็เป็นกลางอยู่สมาธิที่หนักแน่นมั่นคงนะจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราเจริญสัมมาสติคือทำสติปัฏฐานอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะเพื่อจะต่อสู้กิเลสนะเพื่อจะมีสัมมาวายามะเนี่ยแล้วเลยมาเจริญสติปัฏฐานเนี่ยมันจะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์ขึ้นจิตเราจะตั้งมั่นไม่ฟูไม่แฟบนะเป็นกลางโดยตัวของมันเองเราไม่ได้เจตนาทำให้มันเป็นกลางนะแต่ว่ามันรู้ความจริงแล้วสุขกับทุกข์มันเสมอกันนะพอความสุขมามันก็ไม่ฟูขึ้นมาความทุกข์มามันก็ไม่เหี่ยวเฉาลงไปจิตก็เป็นกลางในทุกๆสภาวะตรงนั้นแหละจิตมันจะมีสมาธิที่แท้จริงเกิดขึ้นนะเพราะงั้น
สัมมาสติที่บริบูรณ์มันจะทำให้เกิดสัมมาสมาธิที่บริบูรณ์แล้วสัมมาสมาธิเนี่ยท่านอธิบายด้วยฌาน8นะด้วยฌาน8รูปฌาน1 2 3 4นะอรูปฌานก็เรียก5 6 7 8เป็นฌาน8นะเป็นรูปสัก4เป็นอรูปสัก4นะเนี่ยท่านอธิบายสัมมาสมาธิด้วยฌานเราไม่ต้องตกใจว่าเราทำฌานไม่เป็นให้เรามีสัมมาวายามะไว้มีสัมมาสติเนืองๆไว้นะพอจิตเราเป็นกลางแล้วฌานมันเกิดเองนะมันเกิดอัตโนมัตินะตอนที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยจิตเข้าฌานอัตโนมัติถึงเราไม่เคยเข้าฌานมาก่อนในชีวิตนี้ถึงตอนนั้นมันเข้าของมันเองนะเพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อเล่ามาเนี่ยเป็นเรื่องอริยมรรคมีองค์8ถ้าเรามีความเห็นถูกมีความคิดถูกมีคำพูดถูกมีการกระทำถูกมีการเลี้ยงชีวิตถูกมีความเพียรถูกมีสติถูกมีสมาธิถูกมันก็เกิดขึ้นพอถึงจุดที่สมาธิถูกนะไอ้ถูก7ตัวแรกนะก็ยังอยู่นะไม่ใช่มีสมาธิถูกแต่มีมิจฉาทิฏฐิอะไรเงี้ยไม่ใช่นะถ้ามีมิจฉาทิฏฐิมันก็ไม่มีสัมมาสมาธิถ้ามีมิจฉาสังกัปปะมีความคิดไม่ถูกนะก็ไม่มีสัมมาสมาธินะถ้าไม่มีสัมมาวาจาก็ไม่มีสัมมาสมาธิงั้นสัมมาสมาธิมันจะมีได้นะมันมีองค์มรรค7ตัวนะเป็นตัวเกื้อกูลสนับสนุนนะงั้นสัมมาสมาธิเนี่ยในคัมภีร์ถึงสอนว่าสัมมาสมาธิเปรียบเหมือนภาชนะนะเป็นภาชนะเหมือนเป็นหม้อแกงเงี้ยเป็นที่รวมของเครื่องแกงก็คือไอ้มรรคทั้ง7ตัวนั่นแหละมันรวมลงในที่เดียวกันในหม้อแกงอันเดียวกันคือรวมลงที่จิตอริยมรรคก็จะเกิดขึ้นงั้นสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นที่ประชุมนะเป็นที่รวมหรือเป็นหม้อแกงนั่นแหละนะเป็นที่รวมขององค์มรรคทั้ง7ที่เหลือให้รวมลงมาที่นี้แล้วไม่ใช่องค์มรรคทั้ง7เท่านั้นนะโพธิปักขิยธรรมธรรมะฝ่ายการตรัสรู้ทั้งหมดอย่างโพชฌงค์7อะไรนี้ก็จะรวมลงมาตรงนี้พละ5อินทรีย์5อะไรก็จะรวมลงตรงนี้ที่เดียวกันหมดเลยตัวนี้มันเป็นการผนึกพลังนะของกุศลทั้งหลายผนึกรวมลงในจุดเดียวกันรวมลงที่จิตในขณะจิตเดียวกันนะด้วยกำลังของสัมมาสมาธิแล้วอริยมรรคก็จะเกิดขึ้นงั้นเวลาจิตมันถึงสัมมาสมาธิแล้วนะสัมมาญาณะคือปัญญาที่ถูกต้องมันจะเกิดพอจิตรวมลงไปเนี่ยเราจะเห็นสภาวะเกิดดับอยู่ภายในนะตัวเนี้ยญาณทัศนะที่แท้จริงมันเกิดแล้วถัดจากนั้นนะมรรคผลก็เกิดตรงที่มรรคผลเกิดนะก็เป็นสัมมาวิมุตติเกิดขึ้นนี้พอจิตมันตัดกิเลสแล้วเนี่ยเราออกจากฌานจิตมันจะถอยออกจากฌานนะตอนที่มันตัดกิเลสแล้วตอนเข้ามันก็เข้าเองตอนออกมันก็ออกเองอีกนะเราไม่ได้เจตนาเลยพอจิตมันถอนออกมาแล้วเนี่ยมันจะทวนเข้าไปดูนะว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะมันจะทวนเข้าไปดูรู้เลยว่าโอ้เมื่อกี้นี้ความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนมันขาดไปแล้วเนี่ยความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขาดไปแล้วนะความงมงายในการปฏิบัติทั้งหลายถือศีลบำเพ็ญพรตแบบงมงายอะไรนี่ไม่มีเหตุมีผลนะอย่างก่อนจะถือศีลนะต้องกินข้าวเหนียวถั่วแดงก่อนอะไรเงี้ยนะเนี่ยงมงายไม่ใช่กินอาหารอย่างเนี้ยแล้วภาวนาดีไปลดน้ำหนักแล้วภาวนาดีทำให้โน้นภาวนาดีทำอันนี้ภาวนาดีนะไอ้นี่เรื่องบำเพ็ญพรตแบบงมงายนะไม่มีเหตุมีผลที่จริงอะไรดีไอ้สัมมาทั้งหลายนะดีถ้าไม่เข้าอยู่ในสัมมานะไม่ดีหรอกนะไม่ใช่เรื่องว่าจะกินอะไรจะนอนยังไงจะนุ่งห่มอะไรนะนุ่งห่มหนังเสือดีไหมหรือจะนุ่งห่มหนังจระเข้อะไรเงี้ยอันนี้เรียกว่าการบำเพ็ญพรตอย่างงมงายนะถือศีลงมงายโอ้หัวปากหัวปั๊มวันนั่งนับแต่ศีลกลัวศีลด่างพร้อยนั้นเครียดจัดเลยนั่นถือศีลแบบไม่ตรงวัตถุประสงค์ถือศีลเพื่อเอาไว้นับแต้มว่ามีศีลอยู่กี่ข้ออะไรได้เอาไปบลัฟคนอื่นได้ไอ้อย่างนั้นไม่ใช่ศีลที่ดีนะเพราะฉะนั้นในการถือศีลบำเพ็ญพรตที่งมงายมันจะหายไปด้วยนะตอนที่อริยมรรคครั้งแรกเกิดขึ้นมันเห็นความจริง
สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับตัวเราที่แท้จริงไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปพระโสดาบันรู้ตรงนี้นะนี่บางคนไม่ชำนาญในฌานนะบางทีจิตมันตัดแล้วงงเวลาคิดมันจะมีผมคิดอยู่เนี่ยมันจะมีคำว่าผมขึ้นมาอันนั้นมันเป็นผมโดยโวหารเป็นผมโดยคำเรียกขานนะในจิตลึกๆจริงๆมันเห็นว่าตัวเราจริงๆไม่มีหรอกนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปเห็นอย่างนี้แจ่มแจ้งไม่ลังเลสงสัยว่ายังมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งไหมที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่ดับนะถ้าเป็นโสดาบันจะรู้เลยไม่มีหรอกนะแล้วมีไหมสิ่งที่ไม่เกิดแล้วไม่ดับมีนะคือนิพพานมีไหมสิ่งที่เกิดแล้วดับทุกสิ่งนั่นแหละเกิดแล้วดับนะเนี่ยค่อยๆรู้ไปมีไหมสิ่งที่เกิดแล้วไม่ดับไม่มีนะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับนะเนี่ยเห็นอย่างนี้นะใจมันจะเห็นแจ้งมันเป็นความรู้ของจิตไม่ใช่ความรู้ของเราอีกต่อไปแล้วมันเป็นความรู้ของจิตจิตมันเข้าใจนะตัวนี้คือตัวสัมมาทิฏฐิที่แท้จริงนะสัมมาทิฏฐิที่แท้จริงนะเกิดกับพระอริยบุคคลเท่านั้นอย่างพวกเราที่ฝึกมาแต่เริ่มต้นนะฟังธรรมฟังอะไรนะแล้วก็บอกมีความเห็นถูกมีความคิดถูกอะไรเนี่ยอันนี้เป็นแบบในเบื้องต้นของมรรคเท่านั้นเองเรียกว่าบุพภาคมรรคเป็นเบื้องต้นให้เกิดอริยมรรคเพราะงั้นมรรคจริงๆเนี่ยนะเกิดชั่วขณะจิตเท่านั้นเองแต่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดมรรคหนึ่งขณะจิตเนี่ยยาวนานบางทีเป็นกับเลยนะกว่าศีลสมาธิปัญญาของเราจะสมบูรณ์ขึ้นมาได้ใช้เวลาจะทำผิดศีลนี่มันง่ายเวลาตั้งใจรักษาศีลแหมมันยากอะไรเงี้ยเวลาจะให้จิตมีสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวมันยากเวลาจะให้มันหลงนี่มันง่ายเห็นไหมเวลาจะให้รู้ถูกเห็นถูกเข้าใจถูกแหมมันยากเวลาหลงผิดเข้าใจผิดมันง่ายกูเก่งกูอย่างโน้นกูอย่างเงี้ยเข้าใจง่ายงั้นมันสะสมนะช่วงที่เราสะสมเนี่ยพัฒนาองค์มรรคทั้งหลายพัฒนาไปโดยเฉพาะสังเกตจิตใจของเรานะเป้าหมายเลยนะมีสติรักษาจิตเอาไว้แล้วสัมมาสติสัมมาสมาธิมันจะเกิดนะสุดท้ายอริยมรรคก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดถึงรากถึงโคนนะถึงรากถึงโคนอะไรเป็นรากเป็นโคนของมันอนุสัยกิเลสนั่นนะหัวโจกของอนุสัยก็คือตัวอวิชชาอีกนั่นแหละมันจะถอนรากถอนโคนเป็นลำดับไปนะยากไปไหมยากแน่นอนนะเดี๋ยวไปดูอีกทีนะตอนรีรันนะไปดูซ้ำๆหลายๆทีก็ได้ไม่ว่าหรอกดูแล้วก็สังเกตเอาตรงไหนที่เรายังย่อหย่อนยังไม่ถูกไปทำซะให้ถูกตรงไหนที่เราควรเจริญแล้วยังไม่ได้เจริญก็ไปเจริญซะนะทุกวันนะคอยสังเกตตัวเองไปอันไหนกุศลอะไรยังไม่ได้ทำก็ทำเสียอกุศลอะไรยังไม่ละก็พยายามละเสียเนี่ยทำสัมมาวายามะซะทุกวันไปนะแล้วต่อไปจิตเราก็จะพัฒนาถึงจุดหนึ่งก็เกิดมรรคเกิดผลนะมรรคมีองค์8นะปฏิบัติยาวนานนะบางทีหลายปี7 ปีอะไรเงี้ยหรือบางคนหลายชาติบางคนหลายกัปนะแล้วแต่อินทรีย์แก่อ่อนนะเพื่อจะให้เกิดอริยมรรคขณะจิตเดียวเท่านั้นเองนะและอริยมรรคเนี่ยในสังสารวัฏที่ยาวไกลเนี่ยมีได้4 ครั้งเท่านั้นนะเกิดได้4 ครั้งเท่านั้นถ้าชาตินี้เราทำได้1 ครั้งแล้วชาติหน้าเนี่ยนะพอเราเกิดมาพอเราได้ยินธรรมะปุ๊บเนี่ยของเก่ามันจะกลับมาเลยมันจะรู้เลยนะของเดิมมันจะมางั้นเราก็ก้าวต่อไปอีกเป็นลำดับไปอกุศลมันก็ไม่สูญนะกุศลมันก็ไม่สูญอย่างอกุศลเราทำชั่วไว้เราบอกว่าเราตายเราพ้นผิดแล้วไม่ติดคุกไม่มีใครเอาผีไปขังคุกหรอกนะแต่ว่าอกุศลก็ส่งผลเราไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีต่อไปกุศลก็เหมือนกันก็สะสมได้เหมือนกันอย่างพวกเราหัดปฏิบัติธรรมนะรักษาศีลฝึกจิตให้ตั้งมั่นเจริญปัญญาเห็นความจริงของรูปนามกายใจว่าเป็นไตรลักษณ์
เราสะสมสิ่งนี้ไปนะมันก็ติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปนะการปฏิบัติในชาติต่อไปมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นปุถุชนเนี่ยเหมือนคนตกจากเรือนะอยู่กลางทะเลลึกท่ามกลางมรสุมเพราะงั้นโอกาสจมน้ำตายเนี่ยสูงมากเลยนี่อาศัยความอดทนนะก่อไม้กระดานเข้าสักแผ่นหนึ่งไม้กระดานแผ่นนี้ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละจับไว้ให้มั่นคงนะก็ลอยคอไปพยายามนะประคับประคองตัวเองเข้าหาฝั่งวันหนึ่งตอนแรกมีมรสุมใช่ไหมเราก่อไม้กระดานไว้หมุนซ้ายหมุนขวาไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ทางไหนนี่พอมรสุมหมดไปเราดูนี่ตอนนี้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกอะไรพอรู้ทิศทางนะเราก็รู้เราอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในอ่าวไทยนี่แหละนะถ้าเราจะเข้าฝั่งนะเราจะเข้าฝั่งได้3ทางใช่ไหมทางตะวันออกทางตะวันตกกับทางเหนือเนี่ยรู้ทางแล้วถ้าลงใต้ไปมันไม่เข้าประเทศไทยมันไปที่อื่นละเนี่ยตรงที่เราเห็นทางนะรู้ว่าเราจะไปทางไหนนั่นน่ะเป็นลักษณะของพระโสดาบันพระโสดาบันรู้ว่าจะเดินทางไหนแล้วตรงที่เรารู้ว่าทางที่เราจะไปทางนี้เราก็ภาคเพียรที่จะไปเข้าหาฝั่งตัวนั้นเป็นพระสกิทาคามีนะตรงที่เราเข้าใกล้ฝั่งแล้วนะเท้าเราแตะทรายใต้น้ำนะปลุกโผล่อยู่พอคลื่นมาก็ยังสำลักน้ำได้อะไรเงี้ยตัวนี้เป็นพระอนาคามีนะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะในสุดเราก็ขึ้นบกได้ท่านบอกว่าเรามาจากที่ที่มีน้ำไปสู่ที่ที่ไม่มีน้ำน้ำคือกิเลสตัณหาทั้งหลายพวกเราทั้งหลายมาจากกิเลสตัณหาทั้งหลายนะเราก็พัฒนามีสตินั่นแหละสำคัญในที่สุดเราก็ขึ้นจากฝั่งขึ้นมาสู่สภาวะซึ่งไม่มีกิเลสแล้วมันมีความสุขอันมหาศาลนะรออยู่วันนี้เอาเท่านี้นะต่อไปตรวจกันบ้านหมายเลข1ค่ะช่วงหลังรู้สึกโทสะลดลงเย็นขึ้นรู้สึกแยกขันธ์บ่อยขึ้นรู้สึกอะไรนะแยกขันธ์ค่ะเคยเหมือนกับจะเห็นหรือเข้าใจคำว่าจิตเป็นธาตุรู้สึกเพียงแวบเดียว2 ครั้งไม่ได้เป็นการหลงผิดไปในทางคิดไปเองแบบวิปัสสนูใช่ไหมคะไม่ได้เป็นวิปัสสนูหรอกนะฝึกอีกนะฝึกไปเรื่อยๆที่ฝึกอยู่ดีนะใช้ได้มีสติไปเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจไปคิดรู้สึกฝึกอย่างนี้เรื่อยๆนะที่หนูฝึกใช้ได้ดีถูกแล้วละคนต่อไปหมายเลข14ค่ะ3 เดือนหลังมานี้เข้าใจว่าตัวเองไม่เพ่งแล้วแต่จะฟุ้งมากทั้งที่ยังเดินจงกรมทำในรูปแบบอยู่วันละ1 ชั่วโมงแต่คิดว่าน่าจะมีอะไรผิดจิตใจไม่เกาะเกี่ยวกับธรรมะเหมือนก่อนการบริกรรมพุทโธในชีวิตประจำวันหายไปพยายามเอากลับอยู่แต่ก็ลืมขอเมตตาหลวงพ่อช่วยอบรมสั่งสอนด้วยค่ะสมาธิไม่พอนะจิตฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านนะมันบางทีเกิดจากปัญญาล้ำหน้านะไอ้นี่ก็ไม่อยากยึดไอ้นี่ก็ไม่อยากยึดลงมือปฏิบัติเนี่ยมันก็ปรุงแต่งอะไรเงี้ยบางทีเราก็เลยพยายามจะไม่ปฏิบัติอะไรเรากลัวการเพ่งพอเรากลัวการเพ่งเราก็พยายามจะไม่ปฏิบัติพอไม่ปฏิบัติจิตมันก็ฟุ้งซ่านมันสบายๆนะแต่มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจมันจะโล่งๆกว้างๆออกข้างนอกไปนะหายใจไปพยายามรู้สึกไปนะกลับมารู้สึกตัวแต่ไม่เพ่งตัวนะแค่รู้สึกลองหายใจซิหายใจให้หลวงพ่อดูหายใจแล้วรู้สึกเฉยๆไม่บังคับจิตนะหายใจโดยไม่บังคับจิตตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันแล้วรู้สึกไหมเนี่ยต้องฝึกอย่างนี้นะให้จิตมันอยู่ในบ้านจริงๆถ้าใจสว่างว่างโล่งๆไปไม่ได้เรื่องหรอกมันไม่เดินปัญญาถ้าย้อนลงมาตรงนี้จิตจะตั้งมั่นนะรู้สึกไหมกายไม่ใช่เราแล้วจะรู้สึกนะพอสติระลึกลงตรงไหนนะถ้าจิตตั้งมั่นจริงมันจะเห็นว่าสิ่งที่สติระลึกลงไปนะไม่ใช่เราหรอก
เป็นแค่สภาวะธรรมอันหนึ่งเท่านั้นเองจะเป็นรูปธรรมนามธรรมก็ตามนะล้วนแต่ไม่ใช่ตัวเราดูเรื่อยๆจนจิตมันยอมรับนะถ้าจิตยอมรับความจริงได้จิตก็เข้าใจธรรมะตรงนี้จิตหลงคิดทราบไหมเนี่ยหัดอย่างนี้นะหัดไปเพราะฉะนั้นหนูต้องมีเครื่องอยู่นะจะอยู่ๆก็ปล่อยทิ้งไปหมดเลยพุทโธอย่างเดียวไม่อยู่หายใจเข้าไปด้วยเลยหายใจเข้าพุทออกโธไปเลยฝึกอีกนะเพิ่มสมาธิขึ้นแล้วก็จิตจะพัฒนาได้ควรต่อไปหมายเลข15ค่ะรบกวนหลวงพ่อช่วยแนะนำกรรมฐานเฉพาะตัวเพื่อต่อยอดการภาวนาในปัจจุบันค่ะรู้สึกกายไว้ให้เยอะนะยามใช้กายเป็นวิหารธรรมตอนนี้ร่างกายยืนอยู่รู้สึกลองหันซ้ายหันขวาซิหันหน้าเห็นร่างกายมันหันหน้ารู้สึกไว้นะแล้วเสร็จแล้วเราจะได้สมาธิที่เพิ่มขึ้นเอากายนี่แหละมาช่วยมันไม่งั้นใจมันฟุ้งไปหมดนะงั้นอาศัยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกพยายามรู้สึกไปเรื่อยๆในร่างกายเนี้ยเราเป็นคนรักสวยรักงามอะไรเงี้ยเราก็ดูกายไปเรื่อยๆนะใจมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไปรู้สึกกายไปนะให้กันบ้านแล้วนะก็ไปทำเอาหมายเลข21ค่ะบางคนนะชอบดูจิตอยากดูจิตนะเพราะได้ยินว่าหลวงพ่อดูจิตแต่ถ้ากำลังเราไม่พอมันดูจิตไม่ได้หรอกจิตมันหนีไปคิดหมดเลยนะเราไม่รู้ว่าจิตหนีไปคิดนะมันหนีไปทิ้งเป็นวันๆเลยบางทีนะเพราะฉะนั้นถ้าจิตเราฟุ้งมากเนี่ยยังไม่ต้องรีบมาดูจิตหรอกนะดูจิตไม่เห็นนะถ้าดูจิตไม่เห็นดูกายไว้ก่อนร่างกายนั่งรู้สึกร่างกายหายใจรู้สึกอะไรเงี้ยพอจิตมันมีกำลังขึ้นมานะมันจะเห็นจิตเองอะจิตขยับขยื่นให้เห็นเองไม่ใช่จิตหนีไปตั้งนานๆถึงจะเห็นนะงั้นสมาธิสำคัญนะอย่าฝึกรู้สึกอยู่ในร่างกายเรานี้แหละพระที่เนี่ยไม่ใช่ดูจิตนะไม่ใช่หลวงพ่อให้ทุกองค์ดูจิตออกหลายองค์ให้ดูกายนะถ้าดูจิตเฉยๆดูไม่เป็นดูไม่ได้ก็ดูกายไปก่อนบางองค์ภาวนาก็ดีแล้วนะหลวงพ่อยังให้ดูกระดูกอยู่เลยดูกระดูกทุกวันนะตอนนี้บอกให้ฉีกกระดูกเลยให้ป่นกระดูกให้สลายไปให้หมดเลยอันนี้เป็นการเอ็กซ์ไซส์พวกเรายังไม่ต้องเล่นนะคืนไปเล่นไม่มีครูบาอาจารย์ดูให้เดี๋ยวเพี้ยนนี่อยู่กับหลวงพ่อดูควบคุมได้เอาให้มันระเบิดไปเลยอะไรเงี้ยไม่เป็นไรพวกเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกพวกเราแค่หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกยืนเดินนั่งนอนรู้สึกฝึกอย่างนี้ให้มากๆแล้วสติจะดีขึ้นสมาธิจะดีขึ้นแล้วปัญญามันจะเกิดไม่ต้องกลัวไม่เกิดปัญญาหรอกปัญญาจริงๆเกิดจากจิตต้องมีสติมีสมาธิจิตไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาหรอกงั้นจะไม่ต้องรีบร้อนเจริญปัญญากลัวโง่ไม่ต้องกลัวฝึกสติให้ดีฝึกจิตให้ตั้งมั่นให้ดีเดี๋ยวปัญญาค่อยเกิดทีหลังคนนี้ว่าไงส่งกันบ้านในรอบ3 ปีค่ะทำไมนานจังเนาะหนูภาวนาโดยใช้สมาธินำปัญญาถือศีล5เป็นปกติมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปไม่กล้าทำอกุศลจิตจะเคล้าเคลียอยู่กับธรรมะทั้งวันทั้งคืนบางครั้งก่อนหลับจะดูร่างกายเหมือนฟองสบู่แตกดับไปทั่วร่างแล้วหลับไปในขณะภาวนาบางครั้งเห็นร่างกายสลายกลายเป็นฝุ่นละอองบางครั้งเห็นร่างกายกลืนไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเมื่อเห็นบ่อยๆเข้าก็รู้แล้วว่าจริงๆเราไม่มีอยู่จริงความโกรธก็ยังมีแต่รู้เร็วเห็นเร็วและดับเร็วปัจจุบันหนูใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายขึ้นยอมรับตัวตนของตนเองและผู้อื่นได้ง่ายๆ
กิเลสลดลงเบาบางลงค่ะ ตอนนี้จิตไม่ถึงฐานดูออกไหมมันกระจายออกไปนะพยายามรู้สึกไว้นะที่ฝึกก็ถูกแล้วล่ะแต่สมาธิตอนนี้ไม่ถูกนะแต่ที่ทำมานะทำถูกหรอกขณะนี้จะตื่นเต้นจิตมันเลยไปอยู่ข้างนอกนะลองนึกถึงกระดูกสันหลังตัวเองสิเห็นไหมตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันนะไปทำต่อไปทำได้ดีแล้วล่ะแต่จิตต้องตั้งมั่นนะตั้งมั่นถ้าจิตมันว่างๆออกไปนะใช้ไม่ได้อย่าให้จิตติดนิ่งติดเฉยติดว่างนะหมายเลข24ค่ะการปฏิบัติยังอยู่ในทางใช่หรือไม่คะเห็นทางเป็น3ทางบุญบาปความจริงทางที่ไปหาความจริงเป็นทางง่ายๆแต่ยังทำไม่ได้ขอคำแนะนำจากหลวงพ่อด้วยค่ะจิตมันเดินไปในทางบุญรู้ทันจิตมันเดินไปในทางบาปรู้ทันนี่คือความสุดโต่งสองด้านนะตรงที่รู้ทันนะจะเข้าสู่ทางสายกลางทางสายกลางนั้นไม่มีใครทำขึ้นมาได้หรอกนะมันเกิดจากเรามีสติรู้ตอนนี้ตึงไปตอนนี้หย่อนไปตอนนี้ดีไปตอนนี้ชั่วไปนะตรงที่รู้ทันนั่นนะจิตมันจะเข้าสู่ทางสายกลางของมันเองนะงั้นจิตมันก็จะอยู่เหนือบุญเหนือบาปหมายถึงว่าเวลาจิตมันเป็นอกุศลก็รู้มันด้วยใจเป็นกลางเวลาจิตมันเป็นกุศลก็รู้ด้วยความเป็นกลางใจมันจะเป็นกลางตรงที่ใจมันเป็นกลางต่อสุขต่อทุกข์ต่อบุญต่อบาปต่อดีชั่วอะไรทั้งหลายนะตรงนั้นแหละมันเป็นทางสายกลางงั้นเราที่หนูบอกว่าเห็น3ทางทางหนึ่งที่รู้ตรงรู้นะเราทำขึ้นไม่ได้อันนั้นถูกแล้วนะไม่มีใครทำได้หรอกแต่ถ้าจิตเดินไปในทางบาปรู้ทันมันก็จะเข้าทางสายกลางเดี๋ยวมันเดินไปทางบุญรู้ทันมันก็จะเข้าทางสายกลางนะไม่ต้องรักษาหรอกเพราะรักษาไม่ได้ฝึกให้มากฝึกให้ชำนาญนะในจิตที่จะพัฒนาไปยังฟุ้งซ่านอยู่นะยังฟุ้งซ่านอยู่ทุกวันทำในรูปแบบนะแล้วก็คอยรู้ทันจิตที่ไหลไปรู้บ่อยๆสมาธิมันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยที่พวกเราส่งกันบ้านทุกคนเลยนะปัญหาใหญ่คือสมาธิไม่พอนะที่หลวงพ่อพูดเรื่อยๆว่าคฤหัสถ์เนี่ยมีจุดอ่อนจุดบกพร่องก็ตรงที่สมาธิไม่พออย่างพวกเราที่ว่าภาวนานะมาบวชกับหลวงพ่อเนี่ยต้องมาฝึกจิตใหม่นะให้มีจิตมีสมาธิขึ้นมาใหม่ให้มันพอซะก่อนมันถึงจะเดินปัญญาได้จริงถ้าจิตเรามีสมาธิที่ถูกต้องแล้วก็เพียงพอเนี่ยการเดินปัญญาจะสั้นนิดเดียวเลยนะเห็นอยู่ไม่นานนะก็จะวางได้แล้วแต่ถ้าสมาธิไม่พอมันจะฟุ้งซ่านมันไม่สามารถเดินปัญญาได้จริงอย่างตอนนี้จิตหนูไปคิดตามที่หลวงพ่อพูดรู้สึกไหมเนี่ยรู้ทันเรื่อยๆไปนะแต่ตอนที่ฟังก็ต้องคิดถ้าฟังแล้วไม่คิดก็จะไม่รู้เรื่องนั่นก็ไม่แปลกหรอกฟังแล้วคิดแต่ว่าพอคิดแล้วเข้าใจวิธีแล้วนะก็ลงมือปฏิบัติเอางั้นเบื้องต้นก็อาศัยปัญญาจากการฟังจากการคิดรู้วิธีการแล้วก็ลงมือทำไปการกระทำก็คือจิตสุดโต่งไปข้างซ้ายก็รู้ข้างขวาก็รู้นะไปดีก็รู้ไปชั่วก็รู้ไปสุขก็รู้ไปทุกข์ก็รู้มันจะเป็นของคู่กันตลอดเรียนสิ่งซึ่งเป็นคู่จิตมาอยู่ทางนี้ก็รู้มาทางนี้ก็รู้จิตมันจะเดินเข้าทางสายกลางนะไปอ่านหนังสือที่หลวงพ่อแต่งไว้เล่มหนึ่งนะเรียนทำคู่เพื่อรู้ทำหนึ่งนะเราไปดูแล้วหนูจะเจอเส้นทางที่เป็นกลางนะตัวรู้ตัวนั้นนะไม่มีใครทำขึ้นมาได้หรอกหมายเลข31ค่ะตั้งใจถือศีลให้ด่างพร้อยน้อยที่สุดภาวนาในรูปแบบและในชีวิตประจำวันในรูปแบบใช้การสวดมนต์นั่งสมาธิและเดินจงกรมประมาณวันละ2 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันดูร่างกายทำงาน
จิตไหลไปก็รู้เท่าที่รู้ได้ ส่วนใหญ่ไหลไปคิดขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะข้อผิดพลาดหรือต้องมีอะไรปรับปรุงหรือไม่และขอการบ้านด้วยค่ะเราก็ไปทำต่อนะที่ทำอยู่ก็ใช้ได้ไปทำไปเรื่อยๆสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆอกุศลที่มีมันจะค่อยๆลดค่อยๆละของมันไปกุศลมันก็จะค่อยๆดีขึ้นการรักษาศีลก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆยิ่งพอจะทำผิดศีลเนี่ยมันจะละอายแก่ใจตัวนี้เป็นไหมเวลาจะทำผิดมันจะละอายใจนะศีลที่ดีมันจะเกิดขึ้นเองนะมันมีหิริโอตตัปปะมันละอายใจที่จะทำผิดศีลเกรงกลัวผลของความชั่วเวลาที่เราทำอะไรไม่ดีสังเกตไหมจิตที่ตามหลังมาเนี่ยเป็นจิตที่ไม่มีความสุขหรอกนะเราตกนรกทันทีเลยนะเวลาถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ปฏิบัตินะไปทำชั่วมานะยังมีความสุขไปได้นะแล้วค่อยไปตกนรกทีหลังแต่เราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยเราจะเห็นถ้าจิตเราไม่ดีนิดเดียวเราเห็นเลยจิตมันทุกข์เลยมันทุกข์ทันทีเรารับผลทันทีเลยทำไมต้องรีบรับเพราะวัฏฏะของเราสั้นลงแล้วนะวัฏฏะเราสั้นลงแล้วจะไม่มีเวลาไปเกิดในนรกนานมันต้องรีบรับไปเลยงั้นเวลาที่เราภาวนานะเราจะมีความละอายใจถ้าจะทำผิดศีลเราจะกลัวผลของการทำชั่วเพราะเราเห็นทันทีที่ชั่วนะความทุกข์มันตามมาทันทีเลยมันให้ผลทันทีเลยนะตรงนี้หลวงพ่อสังเกตเอานะตำราเขาไม่มีหรอกสังเกตดูถ้าพวกไม่ปฏิบัตินะมันทำชั่วนะกว่ากรรมชั่วจะให้ผลเนี่ยยาวเพราะพวกนี้มีเวลารับกรรมอีกนานส่วนพวกที่ภาวนาทำอะไรนิดเดียวนะกรรมชั่วให้ผลเร็วมากเลยนะเพื่อจะได้จบไปใช้หนี้ไปเร็วๆไม่ติดหนี้นานนะเพราะฉะนั้นที่เราฝึกดีแล้วนะเราจะค่อยๆเข็ดขยาดความชั่วทั้งหลายฝึกเข้านะแล้วอกุศลอะไรมีอยู่เรารู้เราไม่เข้าข้างตัวเองนะอกุศลมีอยู่เรารู้อย่าไปเข้าข้างตัวเองก็แล้วกันหมายเลข34ค่ะผมฟังธรรมพระอาจารย์มาตั้งแต่ปี 2551 มีคำถามคือเมื่อผมฟังธรรมพระอาจารย์ได้7 เดือนมีอยู่คืนหนึ่งในเดือนกรกฎาคม 2551 หลังจากล้มตัวลงนอนจิตเกิดนึกถึงหน้าใครคนหนึ่งขึ้นมาแต่ยังไม่ทันรู้ว่าเป็นหน้าใครก็เกิดสติรู้ทัน จากนั้นจิตเห็นอะไรบางอย่างเกิดดับติดกัน2 ขณะแล้วจิตก็เหมือนทวนเข้าไปในกระแสบางอย่างความรู้สึกตอนนั้นกระแสนั้นเหมือนจักรวาลหรือมหาสมุทรและรู้สึกคุ้นเคยตื่นมาตอนเช้าจิตตั้งมั่นผ่องใสแม้วันนั้นจะเจอเหตุร้ายก็ไม่รู้สึกยินร้ายแต่ลองทำผิดศีลดูก็ทำได้จึงแน่ใจว่ายังไม่บรรลุมรรคผลขอเรียนถามว่าผมสามารถปฏิบัติต่อไปได้เลยหรือผมจำเป็นต้องพิจารณาหาเหตุไหมครับว่าเหตุใดจึงไม่เกิดมรรคจิตผลจิตหรือว่าผมเคยอธิษฐานหรือทำสิ่งใดที่ปิดกั้นมรรคผลหรือไม่เพราะเวลาอ่านพระไตรปิฎกจะรู้สึกเลื่อมใสในพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพิเศษและสิ่งที่ผมประสบนั้นใช่โคตรภูญาณหรือไม่ครับ ไม่ใช่โคตรภูนะโคตรภูเกิดแล้วก็มรรคญาณผลญาณจะเกิดต่อทันทีเลยนะเรายังไม่บรรลุมรรคผลอย่างขนาดนี้จิตมันว่างๆกว้างๆรู้สึกไหมนะตัวนี้มันไม่เดินปัญญาต่อนะต้องทวนกระแสเข้ามานะเข้ามารู้ในกายรู้ในใจของเราเองนะจิตมันไม่ยอมกลับเข้ามาเจริญปัญญามันไปสว่างไปว่างอยู่งั้นพยายามทวนเข้ามานะแล้วมาดูกายมาดูใจของตัวเองเนืองๆไม่ปล่อยใจให้ว่างๆออกข้างนอกไปนี่การที่เราดูกายดูใจเนืองๆเราก็เห็นไตรลักษณ์เห็นทุกข์เห็นโทษไป
แล้วสมมติว่าจิตเราเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาแล้วถ้าจิตเราเคยปรารถนาจะเป็นพระปัจเจกอะไรเงี้ยมันไม่เกิดมรรคเกิดผลนะมันจะไม่เกิดมรรคเกิดผลมันก็จะเสื่อมไปแล้วก็เริ่มปฏิบัติอีกก็ทวนไปอีกจนกระทั่งเป็นกลางขึ้นมาอีกเนี่ยก็ทำซ้ำๆอยู่ในเส้นทางของการเจริญสติเจริญปัญญาจนมันชำนิชำนาญแล้ววันหนึ่งก่อนจะได้ช่วยตัวเองให้มันพ้นไปได้แต่ของคุณมันไม่ใช่พระปัจเจกหรอกนะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกจิตมันไม่เข้าฐานงั้นพยายามรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกเข้ามาในกายไว้เดี๋ยวมันจะได้เดินต่อเบอร์44ค่ะคนสุดท้ายค่ะช่วงนี้จิตเขาไม่เดินปัญญาเข้าสมาธิไปสักพักก็ถอนออกจากสมาธิผมควรทำอย่างไรต่อไปครับจิตมันมีของที่สนใจข้างนอกเยอะนะพอมันสนใจสิ่งภายนอกนะมันให้ความสนใจกับตัวเองน้อยไปหน่อยพยายามให้ความสนใจลงมาในกายในใจของตัวเองให้เยอะๆหน่อยถ้าวันๆหนึ่งมีเรื่องที่ต้องคิดต้องทำอะไรเยอะให้น้ำหนักไปอยู่ข้างนอกนะการภาวนาของเราก็จะช้าเนี่ยพยายามให้จิตมันอยู่ที่ตัวเองจริงๆรู้สึกลงไปในร่างกายนี้ดูร่างกายไปแต่ละส่วนผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกดูลงในอาการ32เนี่ยพิจารณาลงไปมันเป็นของไม่สวยไม่งามนะเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเราเนี่ยค่อยๆสอนมันไปเวียนอยู่ในเรื่องของอาการ32ให้เยอะๆนะแล้วมันจะพัฒนาได้จิตมีกำลังเยอะนะเราดีอยากไปสอนคนอื่นไหมอะไรนะต้องใช้พยักหน้าอยากไปสอนคนอื่นเปล่าหรือยังยังนะก็รีบเรียนเรื่องตัวเองก่อนนะเรียนลงในกายนี่แหละผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไล่ขึ้นไล่ลงอยู่เนี้ยดูเรื่อยๆไม่มีตัวเราไม่มีของเรามันจะค่อยเดินปัญญาทีหลังหรอกนะสมาธิมันจะเข้าฐานมากขึ้นเนี่ยพอเราไล่อยู่ในกายช่วงหนึ่งนะเราก็กลับมาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะพอสงบพอสมควรแล้วก็ไล่ลงไปในกายอีกนะกลับไปกลับมานะทบทวนวนไปวนมาตรงเนี้ยเยอะๆเดี๋ยวจิตจะมีพลังขึ้นมาพอจิตมันมีกำลังเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวมันรู้สึกปัญญาก็จะเกิดร่างกายไม่ใช่เราจิตมันเคลื่อนไหวสติรู้สึกปัญญาก็เกิดถ้าจิตมันมีสมาธิตั้งมั่นปัญญาถึงจะเกิดจิตตั้งมั่นไม่ได้แปลว่าจิตสงบจิตสงบอาจจะไม่ตั้งมั่นแต่จิตตั้งมั่นเนี่ยมันสงบอัตโนมัติด้วยจิตที่สงบอาจจะลงไปตั้งแช่อยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ตั้งมั่นงั้นเราจะฝึกให้มันจิตมันตั้งมั่นจริงๆเลยนะอย่างตอนนี้จิตไหลไปคิดรู้ว่าจิตไหลไปคิดนะแล้วพอรู้ว่าจิตไหลไปคิดแล้วก็ช่างมันจิตใจเป็นไงช่างมันกลับมารู้สึกอยู่ในร่างกายนี้อีกนะรู้สึกร่างกายไปเดี๋ยวมันไหลไปคิดอีกรู้อีกก็ทิ้งมันไปกลับมารู้สึกอยู่ในร่างกายนี้อีกเนี่ยทำอย่างนี้บ่อยๆนะจะพัฒนาได้หรอกจิตมีบุญเยอะนะดีหมดแล้วนะหมดแล้วนะหลวงพ่อไม่ได้เปิด
ห้องอาหารให้ทานข้าวนะเพราะในเมืองชนเนี่ยเขาบอกเลยว่าการกินข้าวกับคนใกล้ๆตัวเราเนี่ยติดเชื้อกันเยอะเหมือนกันในเมืองชนเนี่ยตอนนี้ติดจากครอบครัวเนี่ยเยอะมากนะติดจากครอบครัวเยอะมากเพราะงั้นคนในครอบครัวเราเนี่ยมันติดเชื้อเมื่อไหร่เราไม่รู้หรอกมันต้องระมัดระวังตัวเองให้เยอะๆหลวงพ่อถึงสนับสนุนให้พวกเราไปฉีดวัคซีนไว้หน่อยอย่างน้อยก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้ถ้าเรารักษาตัวเต็มที่แล้วยังเป็นโรคขึ้นมาจะต้องตายจริงๆอย่าเสียดายชีวิตจิตที่มันเคยฝึกไว้ดีแล้วนะมันไปต่อข้างหน้าไม่ยากอะไรหรอกถ้าจิตไม่เคยฝึกเนี่ยมันไม่รู้จะเริ่มยังไงจิตเราเคยมีสตินะต่อไปข้างหน้าไปเกิดใหม่เกิดเป็นโควิดตายปุ๊บปั๊บไปนะเกิดใหม่เคยฝึกสติก็เกิดบ่อยเคยฝึกให้จิตตั้งมั่นจิตก็ตั้งมั่นง่ายนะนี่เป็นของง่ายไปหมดเลยงั้นเราพยายามรักษาตัวเองนะรักษาจิตใจเราด้วยธรรมะรักษาร่างกายเรามีสติมีปัญญาอย่างโลกรักษาไว้รักษาเต็มที่แล้วพลาดพลั้งเจ็บป่วยอย่าเสียใจก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรถึงคราวจะต้องตายมันก็ต้องตายก็อย่าไปเสียดายมันเหลือลมหายใจอยู่อีกไม่กี่เฮือกนะอีกหายใจได้ไม่กี่ครั้งอะไรก็ยังทำสติไปเรื่อยจนลมหายใจเราขาดไปเลยมีสติจนลมหายใจสุดท้ายเลยอันนี้หลวงพ่อบอกเนี่ยไม่ใช่มุ่งบอกที่พวกเราหรอกบอกให้พวกที่ไลฟ์อยู่ทางบ้านฟังนะฟังไลฟ์อยู่ที่บ้านว่าถ้าเกิดติดขึ้นมาแล้วรักษาไม่ได้จริงๆร่างกายนี้กำลังจะตายแล้วเนี่ยดูร่างกายมันหายใจนะดูร่างกายมันจะตายไปเลยดูซิมันจะตายตอนหายใจออกหรือหายใจเข้าอย่าไปคิดนะรู้สึกมันไปเรื่อยๆเราจะได้ไม่ขาดทุนตั้งใจไว้อย่างหนึ่งว่าต่อไปภายหน้าพระพุทธศาสนาอยู่ที่ไหนขอให้เราไปเกิดที่นั่นตั้งใจอย่างนี้นะอย่าตั้งใจว่าขอเกิดเป็นคนไทยทุกชาตินะศาสนาพุทธอาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยก็ได้อาจจะไปอยู่ที่ประเทศอื่นก็ได้มันตั้งใจว่าศาสนาพุทธไปอยู่ที่ไหนเราขอไปที่นั้นเกิดในโลกมนุษย์เนี่ยไม่มีศาสนาพุทธเหลืออยู่แล้วข้างบนยังมีอยู่พวกเทพพวกพรหมที่เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเลยยังเหลืออยู่เลยอย่างพวกพรหมบางองค์นะอยู่มาตั้งแต่พระพุทธเจ้าก่อนองค์นี้อีกนะท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ท่านเหล่านี้ยังรู้ธรรมะอยู่เราไปขอเรียนด้วยได้นะท่านไม่ห่วงวิชาหรอกงั้นตั้งใจว่าศาสนาพุทธอยู่ที่ไหนขอให้เราได้ไปที่นั่นตั้งใจไว้เชิญกลับบ้านแล้วพวกที่มาจากกรุงเทพเขาตั้งด่านหรือยังมีไหมมีด่านไหมพวกเราไม่ต้องกลัวเท่าไหร่หรอกนะเรามีใบเซอร์นะลงมาให้ดูนะโอเคเชิญ